ยินดีที่ได้รู้จักผมตรินผมท่านว่า ท่านยืนยันได้ไหมว่าไม่มีดีลลับใต้โต๊ะขอต้อนรับทุกท่านสู่ อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ทำไมเราถึงต้องทำซีรีส์ในยุคแบบปี 60 70 เพื่อให้คนได้ดู ก็มันเป็นช่วงยุคที่มีเสน่ห์มันแบบจับแล้วมันมีความรู้สึกซึ่งกันและกันสูงอ่ะมันมีการ transfer วัฒนธรรมสิ่งของต่างๆ ดังนั้นในประเทศไทยก็จะเห็นความหลากหลายตรงนั้นความสวยงามตรงนั้น มันไม่ไฮเทคมันตรงข้ามกันไอ้ความไฮทัชนี่แหละที่เป็นเสน่ห์ สวัสดีครับเขียกผู้ไม่แก่ทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติ ครับผม แหม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk of the Crowd นะครับผมวันนี้ ครับ อยู่กับมายภาคภูมิและอโปนัทวินครับ ครับผม วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องเราวส่วนตัวพวกเราแล้วก็พูดถึงเรื่อง Child Dead Series เราจะผัดกันถามคำถาม ข้อแรกเลย เข้าเรื่องเนื้อๆเลย พี่มายชอบชีวิตตัวเองในวงการบันเทิงตอนไหนที่สุด ไม่ให้ตั้งตัวอะไรเลยเหรอ ถ้าณตอนเนี้ยชายยังไม่ฉายชอบตอนคินพอสซีรีส์ที่สุด เพราะเราใส่เต็มแม็กเลยการทำงานเราใส่แบบสุดตัวเลย เราเตรียมตัวตอนนั้นแบบเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่แบบเคยทำงานแสดงมาครับถามกลับนะ ถามกลับอโปมีเรื่องไหนที่รู้สึกเสียดายที่ยังไม่เคยทำในวงการบันเทิงไหม เอาจริงที่เสียดายจริงอะโปอยากเล่นจุฑาเทพ อ๋อ รู้จักไหมจุฑา รู้จัก เทพมัน สิ คือแบบว่าพล็อตเรื่องที่มันจะมี รู้จัก มันจะมีแบบนักแสดงแบบหลาย ๆ คู่ มันเหมือนแบบจักรวาลยุคแบบ สี่คู่ใช่ไหม ถ้า จำไม่ มัน ผิด คือสี่คู่ สี่คู่ แล้วโปแค่รู้สึกว่าโปอยาก สี่หรือสามนะ ประมาณ5 คู่อะโปรู้สึกว่ามัน สมควรแล้วแหละที่ไม่ได้เล่น มันดูแบบมันดูคือโปว่ามันน่าจะดูแบบ แบบ เข้าใจ คืออยากเห็นตัวเองอยู่ตรงนั้นอะมันแบบ เข้าใจ จุฑาเทพครับ คือผมรู้สึกว่าแบบเสียดายอยากลองทำ อยากเห็นเหมือนกันนะเอาจริง พี่มายังจำตอนที่เราได้เวิร์กช็อปการแสดงด้วยกันครั้งแรกได้ไหม โอ้ครั้งแรกเลยเหรอ อืม ถ้า very first time ครั้งแรกเลย มันอยู่กันหลายคนอะตอนนั้นยังจำได้แต่ว่าพี่ไม่ได้เวิร์กช็อปกับโป2 คน ตอนนั้นพี่เวิร์กช็อปกับไบเบิลเป็นหลักแล้วโปก็คู่กับคนอื่น สนุกดีเป็นคลาสที่สนุกดี แล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง รู้สึกว่าโปเก่งอยู่แล้ว ก็ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้โฟกัสที่โปเลยโฟกัสที่ตัวกูนี่แหละว่ากูจะยังไงกับชีวิตจริงๆโฟกัสที่ตัวเองเลยเพราะโปเก่งอยู่แล้วตอนนั้น ขอบคุณครับ ครับคำถามกลับเลยอีกอันหนึ่งว่าโปคิดว่าความยากในการแสดงเนี่ยกับพี่อยู่ที่ตรงไหน ถ้าไม่มีตอบไม่มี จริง ๆ ความยากที่แสดงกับพี่อ่ะ คือพอพี่อ่ะกดดันตัวเองอ่ะคือพี่อยากทำให้ทุกงานมันดี อันนี้คือข้อดี แต่พอพี่อยากทำให้มันดีอ่ะพี่ก็จะรู้สึกว่าฉันต้องทำได้ดีมันจะกลายเป็นกดดันกันหมดเลยแล้วโปก็เลยกังวลว่า คือเหมือนพอเราเล่นกับคนที่กดดันอะเราจะเหมือนมีความเป็นห่วงเขาลึกๆถ้าแบบเข้าใจใช่ปะ เข้าใจ แล้วเราอะจะไม่ได้รับสารนั้นอย่างเต็มที่ เข้าใจ โปคิดว่าอันนี้มันคือความยากในช่วงแรก แล้วเรื่องนี้เป็นไงอ่ะ เรื่องชายดีมากเรื่องชายดีมากเพราะพอพี่ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมา พี่ได้ผ่านการทำหลายๆอย่างมาแล้วคือพอพี่ไว้ใจโปอะพี่ก็จะรู้สึกว่าพี่ก็เต็มที่ในพาร์ทของพี่แล้วพี่ก็จัดการตัวเองแต่พี่ก็เลยเหมือนแบบเหมือนพี่ไม่ได้นึกถึงโปอะพี่แค่มาจอยเพราะพี่ไว้ใจอยู่แล้วไงมันเลยมันเห็นสิ่งนั้นในตาแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีแบบดีแล้วก็แบบเป็นธรรมชาติมากเลยแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของวินัยต่างๆในแง่ของการตั้งใจความปรับตัวอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ได้ห่วงเพราะว่าพี่มายแบบมีอยู่แล้วขอบคุณครับ พี่มายเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการรับบทธันวา เตรียมตัวเยอะนะแต่ว่าเตรียมตัวเยอะบนพื้นฐานของการอิมพอไวส์ไปกับทีมเพราะบทมันถูกเปลี่ยนเดเวลลอปไปเรื่อยๆอ่ะเราก็จะเตรียมตัวได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าพี่เล่นจริงๆพี่เล่นเป็นธันวาเพราะในกี้ถามว่าพี่เป็นตรินปะไม่โปถามว่าธันวาแล้วสมองพี่ไม่ไหวแล้วเพราะพี่น่าจะอยู่กับเรื่องนี้เยอะธรรมดาธันวาคือเดือนสุดท้ายของปี
ใช่ไหม ใช่ เดือนถัดไป ใช่ เป็นอะไร เดือนถัดไปเป็นมกราแล้ว คุยกันเรื่องนี้ทำไมวะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือพี่อะกลับมาพูดง่ายๆก็คือ เราเตรียม วิธี ตัวแบบว่าเราที่แบบได้รับมาหลายบทแล้ว จริงๆวิธีการทำงานรอบนี้อาจจะแตกต่างออกไปจากที่เคยทำงานที่ผ่านมา เพราะว่ามันมีการ develop เปลี่ยนให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือภาพใหญ่มากๆอ่ะสมมุติเขาบอกว่าอยากให้เป็นธันวามีคาแรคเตอร์เป็นฮิปปี้มีความเป็นสุขนิยมเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แค่ตัวอย่างหนึ่งนะเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคำว่าฮิปปี้ในมุมมองของเอาไซต์ที่มองอินเข้ามามันก็มีหลากหลายนะหรือแม้กระทั่งฮิปปี้ในยุคนั้นน่ะมันก็มีหลากหลายนะอะไรอย่างเงี้ยโชคดีที่เรามีความเข้าใจตรงนี้หรือเสพงานพวกนี้เยอะอยู่แล้ว สมมุติว่าเขามี reference ง่ายสุดเขามี reference ว่าเฮ้ยฮิปปี้แบบคล้ายๆว่าจอห์นเลนนอนเราก็เอ๊ะใช่เหรอวะเพราะจอห์นเลนนอนมันอยู่เขาอยู่ในช่วงแบบ72 73 74ช่วงนั้นที่เขาเริ่ม transfer เป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว เราเองก็ต้องมาขยายความว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราตีความเป็นยังไงมันจะมีการมองเขาเรียกว่า bottom up หรือว่า top down ลงมากับการทำงานรอบนี้ครับ แล้วฮิปปี้นิยามสั้นๆของพี่ไมค์คืออะไรไอ้ที่แบบ ฮิปปี้ถ้ามอตโต้ในหัวของฮิปปี้โดยส่วนใหญ่แต่ไม่ทั้งหมดเกือบทั้งหมดแหละก็คือคนที่ต้องการพีซเคยเห็นสัญลักษณ์พีซไหมเคย นั่นเนี่ยคือสิ่งที่พวกเขาแสวงหากัน ไม่ว่าจะเป็นพีซจากสังคม หรือบางกลุ่มก็แค่ต้องการพีซแค่ในใจแตกต่างกันนะบางคนต้องการพีซจากสังคมก็ไปเรียกร้อง บางคนแค่มีพีซอยู่ในหัวใจเขาก็อยู่ได้ซึ่งธันวาก็จะเป็นหนึ่งในสองแบบนั้นจะเป็นแบบไหนก็ต้องไปดูในเรื่องนะครับน้องโปครับครับพี่ไมค์ แล้วโปล่ะเตรียมตัวเป็นตรินยังไงบ้างเรื่องนี้ก็กลับไปย้อนดูวิดีโอเก่าๆของณยุคนั้นว่าสภาพสังคมเป็นยังไงการวางตัวของผู้คนเป็นไงแล้วเราก็แค่เหมือนจินตนาการภาพไปว่าเฮ้ยเศรษฐกิจของคนช่วงนั้นน่ะมันเป็นยังไงบ้างสภาพสังคมเป็นยังไงบ้างแล้วก็เศรษฐกิจของคนช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างก็มองย้อนไปว่าโอเคเศรษฐกิจช่วงนั้นมันค่อนข้างหลากหลายแล้วมันมีการส่งต่อวัฒนธรรมที่ค่อนข้างกว้างมากขึ้นเพราะว่า culture ก็เริ่มเข้ามามากมันมีการแบบ blend in ในแง่ของต่างๆรวมถึงแบบสภาพแวดล้อมของสังคมยุคนั้นคือเขาก็ไม่มีโทรศัพท์ก็คือเหมือนจับตัวเองให้ไปเข้าใจทุกอย่างที่เป็นในยุคนั้นจริงๆทั้งทุกแง่เลยเศรษฐกิจสังคมการเมืองเพื่อให้เข้าใจในสมองของตัวนี้แล้วไปรวมกับบทใช่ไหมไปรวมกับบทเพราะสุดท้ายคือเราก็ต้องคือเราเอาซอสนั้นแล้วเราอ่านบทแล้วมาเบลนหาตรงกลางเราจะได้เป็นตัวละครนั้นออกมาครับพี่ไมค์มีส่วนร่วมในพาร์ทดนตรีใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่พี่ไมค์ชอบใช่ครับแล้วพี่ไมค์มีกระบวนการหรือวิธีการทำหรือมีมุมมองการทำดนตรียังไงบ้างของเรื่องนี้คือการทำดนตรีมันคืองานศิลปะแบบหนึ่งใช่ไหมงานศิลปะต้องดูว่ามันจะเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟจิตวิญญาณของคนทำอย่างเดียวหรือเซิร์ฟออเดียนซ์ด้วยในที่นี้มันมีเรื่องบทมันก็ต้องเซิร์ฟออเดียนซ์และบทนะครับเราไปจอยในพาร์ทร้องเพลงหนึ่งอันก็คือดอนแล้วก็ถ่ายทอดผ่านความรู้สึกแต่เราจะฮาฟนะฮาฟหนึ่งคือเป็นตัวเราแต่ฮาฟหนึ่งคือเราใส่ความเป็นธันวาความรู้สึกกับเขาเข้าไปเพราะมันต้องเสิร์ฟบทนะครับมันจะไม่เหมือนกับเพลงที่เราอยากจะทำของมาเองรวมถึงตอนเราอัดไลน์กีตาร์เสริมเพลงอพอลโลของพี่เจมอนทนที่พี่แอดให้มันมีความเขาเรียกว่าไซคิเดลิกขึ้นเพราะในเพลงมันดีหมดแล้วแต่ว่าเรารู้คุยกับจีนร่วมกับว่าอยากให้มันคือฮิปปี้เทรนด์หลักในช่วงยุค1969มันยังส่วนใหญ่มันยังอินกับคำว่าบูสต็อกคำว่าไซคิเดลิกล็อกหรือเอซิดล็อกมันจะมีความฉงนบางอย่างที่ต้องการแล้วก็ทำการบ้านและเข้าใจตรงนั้นก็ไปใส่ให้เสิร์ฟกับงานที่เขาต้องการในรอบนี้นะในรอบนี้แล้ว Woodstock กับ Psychedelic ถ้านิยามไม่ง่ายมันคืออะไร Woodstock มันคือคอนเสิร์ตครั้งแรกที่รวมสไตล์ที่เขาเรียกว่า Psychedelic Rock หรือว่าคนที่รู้สึกว่าเป็นฮิปปี้ในยุคนั้นคือคนที่ต้องการเสรีภาพต้องการความเป็นตัวของตัวเองมากๆเขาจัดที่วูดสต็อกที่อเมริกาปี 1969นั่นคือปีแรกที่เฮดไลน์ก็คือจิมมี่เฮนดริกมีซานตาน่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดดนั่นแหละอีก แล้ว เยอะแยะ แล้วอย่างสเคลิกล็อกถ้านิยามไม่ง่ายมันคือแนวเพลงอะไร ไซคิเดลิกล็อกมันคือเพลงร็อกที่มันอธิบายให้ง่ายคือมันมีความสงนมีความซับซ้อนของความรู้สึกอยู่ในนั้นน่ะถ้าเรามองเป็นภาพถ้าเราเคยเห็นภาพที่เป็นภาพสีที่มันคล้ายๆดอกไม้บานแล้วเบ่งแล้วขยับหรือภาพของโคเพลในอัลบั้มอ่ะแค่ภาพก่อนนะเป็นในลักษณะนั้น ก็คือมันจะคล้ายๆกับเป็นเหมือนภาพการ์ตูนที่มันอยู่ นึกภาพ ที่มันอยู่ในจินตนาการเราที่มันจะแบบ นึก เคลื่อนไหวไปเรื่อย นึกภาพง่ายๆนึกถึงสีของภาพมัดย้อม อืม แต่ว่ามีดีเทลที่เป็น HD อืม นั่นคือจะเป็นภาพที่เห็นผ่านคำว่า acid หรือ psychedelic rock คืออันเดียวกัน อืม จะเรียก acid rock ก็เข้าปากกว่า อืม โปรล่ะทำไมถึงอยากมีส่วนร่วมในพาร์ทของเสื้อผ้าแล้ว สมมุติว่าต้องให้ธันวาใส่หนึ่งชุดเนี่ยโปรจะจัดให้ยังไง เพราะอะไร เริ่มจากลักษณะนิสัยก่อน คือโปอะโปเป็นคนชอบแต่งตัวโปเป็นคนชอบแฟชั่นตั้งแต่เด็กๆนะตอนเด็กๆอะคือถ้าย้อนไปโปจะเข้าไปห้องแต่งตัวของป้าม้าของพ่อแม่นะแล้วก็จะมันมีอะไรในห้องบ้างแล้วก็จะหยิบมาแล้วก็แต่งมันก็จะมีกระจกนะเพื่อจะแต่งตัวแล้วก็ เท่ดี ดูแล้วก็หยิบมาแล้วก็มิกซ์อันนั้นคือช่วงเวลาของที่เรารู้ว่าโอเคเราเป็นคนชอบแต่งตัว แล้วเสร็จปั๊บทีเนี้ยคือพอมันได้มาทำงาน แล้วพอ Beyond Cloud มันเป็นบริษัทที่มันค่อนข้างเป็น Family มากๆอะเราก็เลยจะมีการพูดคุยกันว่าแบบใครชอบอะไร เราก็ทำสิ่งนั้น ถ้าสมมุติเลือกให้ใส่ให้ธันวาใส่จะเลือกให้ใส่ยังไง มันก็ย้อนไปว่าเหมือนอย่างอโปอะชอบแต่งตัว มันเริ่มจากการที่ได้ ค้นเสื้อผ้าในตู้ของพ่อแม่ เสร็จปั๊บโปก็ต้องจินตนาการเหมือนกันว่าถ้าเป็นธันวาล่ะธันวาโตมาแบบไหนธันวาผ่านประสบการณ์อะไรมาธันวาตอนเด็กๆชอบอะไรชอบสีอะไรธันวาชอบฟังเพลงอะไรธันวา Get มีเป้าหมายในชีวิตยังไง แล้วมันก็ศึกษาอันนั้นอะมาเรื่อย แล้วถ้าสมมติให้เห็นภาพ ให้คนที่แอบฟังเราอยู่เนี่ยเห็นภาพอะเป็นยังไง อธิบายแบบธันวาสมมติเปลื้องผ้ามาใส่กางเกงมาในหนึ่งตัวปุ๊บคุณจะหยิบเสื้อผ้าไหนให้ธันวาใส่อะไรเงี้ย ๆมุถ้าเอามาเมิร์จจากสิ่งที่พี่มายพูดตะกี้ แต่ใส่กางเกงในแล้วนะกางเกงในไม่ต้องเลือกนะ ธันวาเป็นคนที่เขาอยากจะบอกเล่าความฟรีดอมความสบายในตัวเขาความรักอิสระของเขาบอกว่าจะเอาเสื้อผ้าที่มันอย่างเสื้อก่อนเสื้อก็ต้องการความที่มันทิ้งตัว สีอะไร ปมมันสีขาว โอ้สีขาว สีขาวเป็นลายนกยูงที่มันมีความพิ้วไหว โอเค ใช่เนี่ยคล้ายๆกับเสื้อเนี่ย อ่ะ คล้ายๆ โอเค กับเสื้อตัว โอเค นี้เลยใช่ใช่คือมันด้วยลายแล้วก็เนื้อผ้าที่มันค่อนข้างทิ้งตัวแล้วมันจะมีความพิ้วไหว เพราะว่ามันสามารถบ่งบอกจิตใจและทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวอะมันต้องมีความพิ้วไหวมันเหมือนกับภายในจิตใจเขาที่เขาต้องการความฟรีดอม สมมติผิวไหวข้างบนแล้วข้างล่างล่ะ ข้างล่างเรามีความเซ็กซี่นิดหนึ่งในมุมของ เซ็กซี่ โปอย่างขาแฟร์ ไม่เอาซีทูนะ ไม่ ไม่เอาซีทูนะ เหมือนกางเกงเหมือนที่ธันวาใส่อะ เป็นขา มั มัน จะมีความแนบขา แล้วก็ปล่อยออกมากว้างนิดหนึ่ง แฟร์ ให้มันมีความแฟร์หน่อยๆคือแฟร์มันไม่เหมือนขากระดิ่งนะ เข้าใจ ขากระดิ่งมันจะบานไปเลย แต่แฟร์คือมันจะใหญ่คือถ้าพับ เข้าใจ ขึ้นไปถึงเข่าอะมันจะบานกว่าเข่านิดหนึ่งนิดเดียว ว่ากระดิ่งเล็กอันดิ่งใหญ่คือ ใช่ 70แฟมจะลงมา ใช่ สัก ใช่ 6หน่อย มันจะเป็นซิลูเอทที่คนดูไม่รู้ว่า โอเค อันเนี้ยคือกางเกงทรงไหน แต่ว่าพอเห็น movement น่ะมันจะมีความพิ้วไหวมันจะมีความเป็นธรรมชาติ ได้ ที่บ่งบอกถึงความต้องการความรักฟรีดอมของเขา แล้วเขาอยากจะพูดถึงความรู้สึกภายในตัวเขาออกมากางเกงเนี่ยอาจจะต้องแนบขาหนึ่งแล้วค่อยๆแฝงมาว่า เก็ตแล้ว เขารักตัวเขาแล้วมันก็เขาอยากให้มันได้ความฟรีดอม ได้ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเครื่องประดับเดี๋ยวไปช้อปปิ้ง ส่วน ช้อปปิ้งด้วย ส่ กั วน น ส่วนเครื่องประดับนี่ อธิบายยาก โปว่ามันคือการ บ่งบอกอะว่าโอเคฉันมีความหนักแน่นว่าฉันชอบแบบนี้ก็ใส่แบบสร้อยหินอะไรอย่างเงี้ย ได้ โปรู้สึกว่ามันคือแค่นี้มันเซ็กซี่แล้วก็มันเป็นตัวของเขาเอง แล้วเขาพร้อมที่เขาเล่นกีตาร์แล้วทุกครั้งที่เขาเล่นกีตาร์ที่ movement ของเขาอะมันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วมันจะพิ้วไหวไปพร้อมกับความรู้สึกที่เขาปลดปล่อยออกมา ได้
ถ้าพูดถึงเพลง original soundtrack ของ Child the Series ให้เลือก1เพลงพี่มายจะเลือกเพลงไหนเพราะอะไร อ้าวขายของก็ต้องดอนสิ ทำไมเพราะอะไร ก็ขายของไงอะ เพราะเราร้องเองเนี่ย ก็หนึ่งขายของอะเพลงมันดีจริงมันดีทั้งอัลบั้มอยู่แล้วอะแต่ถ้าต้องเลือกขายให้บังคับเราเลือกก็ต้องเลือกเพลงที่เราอยากขายก่อนก็คือดอนเพราะจริงๆ ทุกเพลงมันเสิร์ฟเรื่องอยู่แล้วที่แตกต่างกันแต่ว่าถ้าต้องเลือกหนึ่งเลือกดอนไม่มีเหตุผลก็ขายของ แล้วดอน ของ แปลว่าะไร ดี นะ ก็ขายแปลว่ารุ่งอรุณอยากรู้อะไปเปิดฟัง อ๋อโอเค Spotify เสิร์ชได้เลย Music Streaming ทุกช่องทาง OST เว้นชาย The Series แต่โปรฟังทุกวันเลยนะ ได้ โดยเฉพาะเพลง Far Side of the Moon อันนี้ถ้าสมมติว่ามีเพลงแล้วแล้วโปรเป็นผู้กำกับเรื่องเนี้ยสมมุติโปรคิดว่าโปรกำกับออกมามันจะต่างจากที่ผู้กำกับ3คนเขากำกับไหมยังไง คิดว่าต่างนะเพราะว่า คือการกำกับหรือการสื่อสารแสดงอะไรออกไปอะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนนั้นๆหรือความเชื่อของคนนั้นๆโปคิดว่าโปก็จะถ่ายทอดฮิปปี้ที่ไอ้ไมล์เล่นรับบทธันวาเนี่ยในอีกมุมหนึ่งในมุมที่มันจริงจังขึ้นแล้วก็คือหมายว่า ลึกขึ้น ใช่คือความจริงจังกับความสุดโต่งแบบว่าบ้า เข้าใจ ๆบอๆอะ เข้าใจ มันจะชัดเจน เข้าใจ ไปเลย หรือแม้แต่การถ่ายทอดความเป็นดริมเนี่ยมันก็จะ ข้นขึ้น เข้มข้นขึ้น เข้าใจ เพราะพื้นฐานผมเป็นคนจริงจังไง เข้าใจ แต่โปก็ชอบความสบาย เข้าใจ คือเหมือนเราเหมือนนิยามว่าจริงจังแต่ไม่เครียด เข้าใจ คือโปชอบแบบนั้นนะทำไมเราถึงต้องทำซีรีส์ในยุคแบบปี 60 70 เพื่อให้คนได้ดู ก็มันเป็นช่วงยุคที่มีเสน่ห์พี่ว่าช่วงยุคนั้นเป็นช่วงยุคที่ทุกอย่างข้อแรกก่อนเอาสั้นๆแต่เป็นข้อๆนะข้อแรกคือมันไฮทัชมากไฮทัชคือทุกอย่างมันรู้สึกมีความละเอียดรู้สึกไฮทัชคือแบบสมมติเนี่ยมันทัชมันแบบจับแล้วมันมีความรู้สึกซึ่งกันและกันสูงอ่ะมันไม่ไฮเทคมันตรงข้ามกันแต่ไอ้ความไฮทัชนี่แหละที่เป็นเสน่ห์แล้วบังเอิญเป็นช่วงยุคที่ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกมันมีเครื่องบินหากันมันมีการ transfer วัฒนธรรมสิ่งของต่างๆดังนั้นในประเทศไทยก็จะเห็นความหลากหลายตรงนั้นความสวยงามตรงนั้นรวมกันเป็นยุคที่น่าสนใจ ซึ่งคนไม่ค่อยทำแต่พี่ว่ายุคนี้แหละคือยุคที่แบบมีเสน่ห์ส่วนตัวเองยังหลงรักยุคนี้ถ้าจะเห็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวก็เครื่องประดับกีตาร์ขาม้าอะไรก็จากยุคนั้นทั้งนั้น 80% ของตู้ที่บ้าน ก็สามารถดูได้ที่ชายเดอะซีรี ใช่ ส์ แต่ชายก็จะเห็นลักษณะนี้ แล้วบ่งบอกความงามของไทยนะในยุค ใช่ นี้ ใช่รวมๆกันเขายังบอกไทยเป็นประเทศที่เปิดรับทุกอย่างก็จะเห็นตรงนี้ แต่มีคำถามย้อนกลับไปว่าถ้าสมมติว่าดูชายเดอะซีรีส์แล้วเขาบอกเฮ้ยทำไมพี่ไม่เรียก BL คะพี่เรียกเกย์หรือให้คนอื่นเรียกเกย์ซีรีส์เกย์อย่างเงี้ยเอ้ยโปรู้สึกยังไง คือมันก็ตรงตัวเนอะ BL มันคือบอยเลิฟ แต่พวกเราอ่ะมันคือแมนเลิฟอ่ะคือพวกเราคือโตแล้วอ่ะมันคือแมนเลิฟแต่ถ้า อยากเรียกบอยเหมือนกันใช่ไหมแต่เรียกไม่ลง ไม่ได้อยากเรียกบอย อ่า เพราะว่าคือโปว่ามันแบบคือดูจากสภาพพวกเราคือมัน ไม่ ดูจากสภาพทุกคนใน สามารถเรียกได้ เรื่องคือมันไม่บอยแล้วไงมันคือ โอเคเข้าใจ แล้วอีกอย่างคือบอยเป็นคนเล่าเยอะแล้วณวันนี้คือเราเล่าในมุมของแมนในวันที่โตขึ้นโอเคเด็กอ่ะมันมีความเป็นป๊อปปี้เลิฟค่อนข้างเยอะมีความแบบเจอปุ๊บหลงรักเลยคือมันคือมันใสๆอ่ะ อันนี้มีความซับซ้อนขึ้น ใช่ มันมีความเขาเรียกว่าข้นขึ้น เข้มข้นขึ้น เพราะว่าคือเราคือคนที่โตมาแล้วโตมาระดับหนึ่งเราผ่านโลกกันมาแล้วเสร็จปั๊บพอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องตัดสินใจในการทำอะไรต่อไปมันคืออะไรรวมถึงกระทั่งเซ็กส์ความรักก็ตามทีเนี้ยเรามาลิ้มรสในมุมคนที่โตขึ้น เพราะว่าเราแค่กำลังบอกว่าเกมมันคือคำที่ทั่วโลกมันเข้าใจและยอมรับว่าโอเคมันเข้าใจได้เลยอ่ะมันก็คือการที่คนเขาใช้ชีวิตอ่ะแล้วเขาแค่มันก็ใช้มาเป็น มันเหมือนกันทุกอย่าง ปีร้อยเข้า ใช่ ใจ มันไม่ได้ถูกแยกว่าอันนี้คือชายนี่คือหญิงอันนี้คือชายหญิง โอเค มันไม่ได้มีอะไรบ่งบอก ดี ว่าชีวิตส่วนตัวเป็นยังไง ดี การใช้ชีวิตแบบนี้เป็นไง หลังจากจบซีรีส์ชายเนี่ยพี่มาคิดว่าชีวิตตัวเองหลังจากนี้เป็นไง เฮ้ยไม่ได้คิดเลยว่ะไม่เคยคิดเลยบางทีการไม่คิดอะไรให้มันเยอะเกินไปก็ดีนะคือแค่ทุกวันนี้สิ่งที่ต้องคิดสิ่งที่หน้างานก็เยอะมากแล้ว จริงๆเราโปรเจกต์เรื่องการทำงานมาเยอะพี่เชื่อว่า consequence จะดี
ในหลากหลายรูปแบบทั้งกับเราแล้วก็ทั้งกับคนดูและทีมงานเชื่ออย่างนั้น ถ้าตอบคำถามนี้ ถ้าถามโปไม่ได้คิดเหมือนกันนะ งั้นถามก็ได้ว่าถ้าโปคิดว่าไอซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นแบบฟูลฟิลเติมเต็มอะไรที่โปไม่มีบ้าง ที่โปไม่มีเหรอ สมมุติที่ไม่มีหรือที่มีก็ได้อะมันจะไปเติมเต็มอะไรในชีวิตอโปบ้าง โปว่ามันเติมเต็มโปที่คนอื่นบอกว่าโปเป็นคนจริงจังแต่โปไม่เคยเห็นว่าตัวเองจริงจังในแบบไหน โอเค แต่พอวันนี้โปมาเห็นตัวละครเนี้ยโปก็จะเห็นว่าอ๋อนี่มันมีมุมที่คล้ายเรานะ เข้าใจ มันมีความเชื่อหรือว่าทัศนคติหรือการดำเนินชีวิตที่มันคล้ายเราในบางมุมมันก็จะเห็นเป็นตัวเองชัดๆอะว่าจริง ๆ แล้วอ๋อเรามีมุมนี้งั้นถ้าเรามีมุมนี้เสร็จปั๊บเราเจอเหตุการณ์นี้แล้วถ้าเราตัดสินใจแบบนี้โอเคมันจะลงเอยแบบนี้งั้นถ้าเป็นเราจะ react เราจะทำแบบไหนเพื่อให้ reaction มัน เหมือนเห็นตัวเองมาก มัน ขึ้น ดีมันเห็นตัวเองชัดขึ้น รวมถึงกระทั่งตอนทำบทตอนทำเสื้อผ้าต่างๆนานาเพราะว่ามันเติมเต็มในมุมนั้นนะแล้วเชื่อว่าคนที่ดูเขาก็จะไม่เติมคือคิดว่ามันมีคนที่แบบที่เป็นแบบฟินเยอะคนที่เหมือนตอนที่พี่จบมาใหม่ๆเชื่อว่าเด็กจบใหม่เป็นเหมือนกันหมดเฮ้ยฉันอยากเป็นแบบนี้ฉันต้องทำแบบนี้ได้แน่เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วพอเจอชีวิตจริงเลี้ยวทุกคนเข้าใจว่าโลกความจริงมันไม่เหมือนกับที่เรียนนะมันเก็ตเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดใช่คือการทำงานเป็นพาร์ทเนอร์กันมันต้องถูกมองเปรียบเทียบกันอยู่แล้วพี่มายมีมุมมองในเรื่องการถูกเปรียบเทียบแล้วก็รับมือมันยังไงบ้างคือจริงๆการแข่งขันหรือการเปรียบเทียบเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่ามันต้องเปรียบเทียบหรือแข่งขันอย่างสร้างสรรค์นึกออกไหมถ้าแข่งขันแล้วไปมองแต่ว่าจุดบอดของอีกคนหนึ่งว่ามันทำไมไม่ดีว่ากูดีกว่าหรือว่ามองแต่ว่าเฮ้ยมึงต้องไม่มึงไปเท่านั้นไม่กูต้องเท่ามึงหรือไปเหนือกว่ามันไม่เวิร์กวินวินนะครับวินวินซิทูเอชันมันคือ the best resource for การทำงานร่วมกันหรือภาษาไทยง่ายๆคือสามัคคีสามัคคีคือพลังถูกสอนตั้งแต่ประถมผมก็เชื่ออย่างนั้นตั้งแต่ประถมไงดังนั้นการเปรียบเทียบโดยแข่งขันมันดีแต่ว่ามันจะดีก็ต่อเมื่อมันเปรียบเทียบอย่างแข่งขันแบบสร้างสรรค์ก็แค่นั้นเองนึกออกไหมมันไม่มีทางโปก็คิดเหมือนพี่แล้วมันไม่มีทางที่ว่าใครที่จะเติบโตได้คนเดียวเติบโตมากๆคนเดียวโดยเฉพาะงานบันเทิงเป็นเรื่องเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยทำได้มั้ยล่ะแต่โปก็เห็นสิ่งนั้นจากพี่มายนะแล้วจริงๆโปก็ดีคือมันน้อยมากโปคิดว่าโปก็โชคดีจริงก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบมันจะมานั่งแข่งกันมันก็ไม่ใช่เรื่องไงคือแข่งได้แหละแต่ต้องถามว่าแข่งเราไม่ได้กดเกลียดหรือแข่งเราไม่ได้แบบจริงเราต้องแข่งไปด้วยกันสนุกสนานแข่งแล้วมันมีความสนุกมึงเล่นเกมวินนิ่งแข่งว่าแข่งแต่ถ้าแข่งแล้วเล่นเสร็จตบเฮ้ยไม่ได้เว้ยเล่นเกมก็ต้องเข้าใจแบบจุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยครับสนุกสนานคือไม่สามารถที่โปรแบบจะผัดข้าวแล้วโปรจะเดินไปล้างจานได้คือมันต้องคือทุกคนมันต้องมีหน้าที่ตัวเองใช่แต่ทุกคนเซิร์ฟเป้าหมายเดียวกันใช่สุดท้ายก็คือเรื่องอะไรประมาณนั้นถามว่าแล้วโปรไม่ชอบอะไรมากที่สุดถ้าต้องเลือกในการทำงานในสถานะพาร์ทเนอร์โปรไม่ชอบการแข่งกันเช่นเฮ้ยพี่อยากดังกว่าโปอยากดังกว่าพี่อยากทำได้ดีกว่าโปอยากทำได้ดีกว่าพี่อยากเด่นกว่าเพราะว่ามันน่ารำคาญถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เรียกว่าพาร์ทเนอร์ป่ะวะโปว่ามันน่าอึดอัดคือมันไม่มีใครสามารถทำอะไรคนเดียวได้เขาเข้าใจใช่ป่ะโอเคเป็นไมค์ก็ดีเป็นโปรก็ดีแต่เป็นไมค์โปรมันดีกว่าคือโปรรู้สึกว่าแล้วเราก็เดินทางกันมาคือเราก็เห็นอยู่แล้ววันไหนพี่อ้องโปรก็สปอร์ตวันไหนโปรอ้องพี่ก็สปอร์ตเข้าใจป่ะสมมติว่าตอบถามพี่ว่าโปรเราพูดอะไรวะเนี่ยแต่พี่ไมค์เข้ามาช่วยเลยโปรพี่ไมค์มันพูดโปรก็ช่วยคือโปรคิดว่ามันควรเป็นแบบนั้นนะเพราะไม่งั้นมันเหมือนบ้านมันไม่มีเสาต้นใดต้นหนึ่งที่มันแข็งแรงที่สุดเข้าใจซัพพอร์ตกันหมดผมว่ามัน
มันควรจะเป็นงั้นแล้วโปคิดว่าโปคือคนโชคดี อืม ที่มีพาร์ทเนอร์ที่แบบเชื่อแบบเดียวกัน นี่ครับขอบคุณครับ พี่มายรู้สึกไงบ้างกับการที่มีคนเรียกว่ามายและมีอโปต่อท้าย ก็รู้สึกเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอีกยูนิซันหนึ่งอ่ะนึกออกไหมอย่างที่ตอบไปหลายคำตอบที่แล้วว่าเฮ้ยมันสามัคคีมันคือพลังกันที่เป็นแบบมายอโปมันก็เป็นอีกยูนิซันหนึ่งที่มันเป็นพลังงานหนึ่งอะที่มันไม่เหมือนพอเราไปทำมาอย่างมันก็เป็นแบบหนึ่งมันไม่ใช่ไม่ดี แต่ทำมาอโปมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่คือในมุมเราอะถ้าสมมติว่าคนที่ชอบเสพงานแล้วมีคำว่ามาอโปอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งวันหนึ่งไปดูงานโซโล่ของอโปมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งงานโซโล่ของพี่ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งก็ดีออกพี่ก็แฮปปี้งั้นถามกับการสงสัยแล้วรู้สึกยังไงถ้าสมมติต้องมีแบบมาอโปตลอดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ชื่อมันยาวไปหน่อย เป็น MP ดีกว่า MP ก็ซ้ำกับมายภาคภูมิดิ อโปเอาจริงโปรู้สึกอุ่นใจ เวลามีมายและอโปทุกครั้งที่ไปทำงานแล้วมีแค่อโปเอาจริงจะรู้สึกว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะแต่ถ้าครั้งไหนที่มีแบบมายและอโปโปรู้สึกว่าโอเควันนี้กูรอดแล้ว อย่ารู้สึกอย่างนั้นบ่อยเลย รู้สึกว่าไม่คอมฟอร์ตบ้างก็ได้ รู้สึกว่าเฮ้ย เสียง พี่ หลง เขา เนี่ย จะซัพพอร์ตเราได้ดีเสมอบ างทีเตรียมตัวมาซัพพอร์ตกูบ้างก็ได้ จะทำตัวเป็นน้องเสมอ ครับดีใจก็สุดท้ายแค่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือสนุกสนานจริงๆมันมีก็อุ่นใจเหมือนกันนะ ก็คือมันก็สนุกดี เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่า จริงก็ต้องขอบคุณรายการ Talk of the Crowd ที่ทำให้เราได้มาพูดคุยแบบนี้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณ Beyond Crowd ที่ทำให้พวกเราได้เจอกัน แล้วก็ได้เดินทางกันมาจนถึงวันนี้ ขอบคุณแฟน ใช่ขอบคุณแฟนๆด้วย มากมายที่แบบซัพพอร์ตพวกเราสองคน ใช่ครับคุณมัมหมีด้วยนะครับ ครับ ปกติจะไม่พูดประโยคนี้ แต่วันนี้ว่าเหมือนมีมัมหมีใกล้ๆแถวๆนี้อยู่ก็เลยขอบคุณมากครับ แต่ว่าจริงๆขอบคุณจริงๆสำหรับ Destiny รวมไปถึงพลังงานบวกทั้งจากทีม Beyond Cloud ทั้งจากแฟนๆคือทุกอย่างมันดำเนินหรือ ongoing มาถึงปัจจุบันแล้วจะไปต่อก็เพราะทุกคน ใช่ ขอบคุณที่สามัคคีด้วยกัน ขอบคุณครับ ครับ ยินดีต้อนรับสู่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ Cheers